วัสดีครับกลับมาสู่บทที่ 2เรื่องของบทบาท RDI Manager อย่างที่พูดถึงไปก่อนหน้านี้นะครับว่า RDI Manager ก็คือ Manager ที่ทำหน้าที่ในการพูดถึงเรื่องของการเอางานวิจัยและนวัตกรรมไปสู่การใช้ประโยชน์ซึ่งเป็นบทบาทที่สำคัญและเป็นมิติใหม่ของคนในองค์กรนะครับทั้งในมิติขององค์กรภาครัฐองค์กรภาคเอกชนและองค์กรมหาวิทยาลัยคนนี้จะเป็นตัวกลางในการเชื่อมโยงงานวิจัย R&D ต่างๆรวมถึงทรัพย์สินทางปัญญาหรือนวัตกรรมต่างๆไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากขึ้นบทบาทของ RDI Manager จึงต้องเข้าใจทั้ง2 ส่วนก็คือฝั่งของ Commercialization ฝั่งของบทบาทของเอกชนที่พยายามเอางานนวัตกรรมไปสู่การใช้ประโยชน์ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะอาจจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรูปแบบการผลิตปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรื่องของpositioning ของ Product ต่างๆรวมถึงต้องลงทุนฉะนั้นในมิติการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มีความยากครับในการที่จะปรับรูปแบบเดิมไปสู่รูปแบบใหม่ในมิติของ RDI Manager ทำหน้าที่ในการเชื่อมโยงคนเหล่านี้ให้สามารถเข้าถึงงานวิจัยของมหาวิทยาลัยได้นอกจากงานวิจัยนั้นคนเหล่านี้จะต้องพยายามพูดถึงเรื่องของการส่งเสริมนะครับพัฒนากระบวนการเร่งให้เกิดการเอางานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์ในการแมทชิ่งกับแหล่งทุนต่างๆทั้งแหล่งทุนภาครัฐและภาคเอกชนฉะนั้นทักษะหรือสกิลของคนเหล่านี้จึงมีหลากหลายในการทำงานร่วมกันมิติแรกในการพูดถึงทักษะของคนเหล่านี้นะครับคนเหล่านี้นะครับใน RDI Manager จะต้องเข้าใจเทคโนโลยีฉะนั้นทุกคนที่มาทำงานใน RDI Manager ต้องเข้าใจว่า segment หรือเทคโนโลยีที่เรากำลังดูแลอยู่เป็นเทคโนโลยีแบบใดผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับวัสดุศาสตร์หรือการใช้เรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ RDI Manager จะต้องเข้าใจว่าคอเทคโนโลยีของงานวิจัยนั้นอยู่ตรงไหนมีความได้เปรียบเชิงการแข่งขันต่างจากเทคโนโลยีเดิมอย่างไรนอกจากนั้นจะต้องเข้าใจ business ของเทคโนโลยีนี้ว่าจะต้องสร้าง impact หรือมูลค่าหรือคุณค่าด้านไหนเพื่อจะให้เกิดความแตกต่างจากธุรกิจเดิมหรือเทคโนโลยีเดิมที่มีนะครับนั้นคือมิติที่ต้องให้ความสำคัญทีนี้เมื่อเราวิเคราะห์ความสำคัญของเทคโนโลยีตรงนี้แล้วเนี่ยครับก็จะนำไปสู่เรื่องของการพัฒนาเพื่อสามารถขายได้ซึ่งในการพัฒนาเพื่อขายได้ก็จะต้องเข้าใจก่อนว่าเราจะโปรดักชันมันอย่างไรในมิติของโปรดักชันก็จะต้องมองในมิติของสแตนดาร์ดด้วยว่าในกระบวนการผลิตหรือการพัฒนาจะต้องผ่านมาตรฐานใดบ้างต้องขอมาตรฐานมิติไหนอย่างไรและในมิติของการถ่ายทอดองค์ความรู้หรือเทคโนโลยี transfer จะต้องมีเรื่องของ intellectual property หรือทรัพย์สินทางปัญญามาเกี่ยวข้องหรือไม่เพราะตรงนี้จะควบคู่กันในการพูดถึงเรื่องของการคุ้มครองสิทธิ์ในมิติของการขยายไปสู่การใช้ประโยชน์พอมาแตะตรงนี้แล้วนะครับใน RDI Manager จึงต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการผลิตควบคู่กับการพูดถึงเรื่องของมาตรฐานการผลิตที่ชัดเจนเมื่อมีการผลิตและการมาตรฐานการผลิตที่ชัดเจนตามกฎหมายกฎระเบียบก็จะทำให้สามารถที่จะก้าวข้ามหุบเหวแห่งความตายหรือหุบเหวแห่ง challenge ไปได้ยกตัวอย่างเช่นในมิติของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องสำอางเครื่องมือแพทย์นอกจากผลิตให้ได้มาตรฐานแล้วนั้นกระบวนการผลิตจะต้องสามารถที่จะขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์เหล่านั้นได้ฉะนั้นบทบาทของ RDI Manager ในมิติของการพัฒนางานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์จึงต้องเข้าใจเรื่องของกระบวนการ protection กระบวนการ productionมาตรฐานต่างๆทั้งมาตรฐานการผลิตมาตรฐานการจัดจำหน่ายรวมไปถึงการสร้างความได้เปรียบเชิงการแข่งขันในการที่จะเอา intellectual property หรือทรัพย์สินทางปัญญามา protection ไว้สิ่งเหล่านี้จะส่งมอบคุณค่าจากงานวิจัยในมหาวิทยาลัยไปสู่การสร้างมูลค่าหรือคุณค่าให้กับอุตสาหกรรมได้และอาจจะต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องรวมถึงสิ่งหนึ่งที่จะทำให้สามารถที่จะแข่งขันในตลาดได้ก็คือการ communication ฉะนั้นในสกิลของ RDI Manager ต้องพูดถึงเรื่องของความสามารถในการสื่อสารชี้ให้เห็นถึง value หรือคุณค่าที่กำลังส่งมอบจากเทคโนโลยีที่เป็นสิ่งใหม่
ว่าสามารถที่จะแก้เพนพอยต์หรือปัญหาของผู้ใช้หรือยูเซอร์รวมถึงปัญหาของผู้ประกอบการอย่างไรเพื่อสร้าง value นะครับที่เป็นคุณค่าใหม่ๆให้กับผู้ประกอบการและเสริมกับผู้ประกอบการในการส่งมอบคุณค่านี้ไปสู่การสร้างงานวิจัยนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ความท้าทายของประเทศและสร้าง New S-Curve ให้กับประเทศเพื่อพัฒนาประเทศไทยก้าวข้ามกับดักประเทศรายได้ปานกลางและสร้างศักยภาพในการแข่งขันของบริษัทให้มีนวัตกรรมเป็นฐานนะครับเพื่อเกิดการสร้างมูลค่าและคุณค่าใหม่ๆให้กับประเทศได้ฉะนั้นนี่คือบทบาทที่สำคัญของ RDI Manager ในการพูดถึงเรื่องของการ commercialization และจะเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้กับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในมิติต่างๆซึ่งจะมีรายละเอียดเนื้อหาในมิติต่างๆให้เราได้เรียนรู้หลังจากนั้นเมื่อท่านผ่านหลักสูตรเหล่านี้มั่นใจได้ว่าท่านจะมีองค์ความรู้เพิ่มเติมครบถ้วนในการที่จะเป็น RDI Manager แล้วจะมาช่วยในการพัฒนางานวิจัยจากหิ้งสู่ห้างส่งมอบองค์ความรู้นี้หรือแม้แต่การส่งต่อองค์ความรู้หรือนวัตกรรมนี้ไปสู่ผู้ประกอบการสร้างผู้ประกอบการฐานนวัตกรรมให้เกิดการเติบโตอย่างยั่งยืนโดยมีนวัตกรรมเป็นฐานและส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมในประเทศมีศักยภาพในการแข่งขันในตลาดโลกก้าวข้ามวิกฤตต่างๆเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไปขอบพระคุณครับ